ไข่ที่ไก่ นานๆทีจะได้อะไรในเพจ เขาจะใส่บ้างไก่ เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ของผม ไก่ชิ้นหนึ่งเอาปีกก็ได้ อันเดอร์ซิงไม่มีคนชมเลย มันย้อนแสงเลยค่ะ เฮ้ยมีคนเอาข้าวเหนียวไปอ่ะ เราเอาไปให้เต้ยเพราะเราพามึงพูดมากไม่แดก มีคนชมแล้ว1 คนสวัสดี 5 คน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา รับชม ไปรับฟัง ไม่รับฟัง ไปล้างมือได้ปะแตงโมจุดแตงโมตุด เราตื่นก่อนตื่น ต้อง นะ จัดการนี่ เดี๋ยวผมเกี่ยวกัน เต้ยดำเนินรายการ วันนี้เรามากินข้าวพี่เต้ยเราจะมา บ้าคนดูแล้วอ่ะ มีแมวของอีกนานผมอีกนาน สวัสดีครับ กินหมดเลย หิว ร้าน อือหือ เหมือนเรายิ่งกิน มาเลยพี่น้องครับ มา มากินด้วยกันครับตอนนี้ เราอยู่ที่น้ำตกตากตนนะครับ ผมนะฮะอยู่กลางป่ากลางเขาพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ มาล้างมือ ตั้งคือปล่อยผมแล้ว มากิน ตั้งสวย อาหารหลักของเขาคือ ไม่เอาปล่อยผมละ ตำบักหุ่งครับพี่น้องนะครับ แล้วกับมีไก่นี่เขากับบะหย่างครับ เฮ้ยผมไม่เกี่ยวกับ บอเลนนะครับผมไก่ย่างนะครับ ผมเป็นไก่ย่างนี่วันนี้มากับน้องบีมครับว่าเมื่อเช้านี้เราก็ไปทำ ตรงนี้แสงดีกว่า กับบอก เมื่อเช้านี้เราทำภารกิจกันนะฮะตอนนี้ต้องพูดบอกครับว่า ตอนนี้มีเสือดำนะครับ เสื้อด ที่กำลังมองเราอยู่เพราะว่านี่เราอยู่กลางป่าจริงครับ เพราะว่าต้องระวังเสือดำเพราะว่าเขาพี่อุทยานบอกว่าต้องระวังให้มากเพราะว่ามีสัตว์ป่าเดินเพ่นพ่าน ตอนนี้เราเจอแล้ว1 ตัวฮะ แล้วคือเจอ เราจะแพนกล้องให้ดูพี่หมูครับแพนกล้องให้ดูเสือดำ มือมันครับแต่ ครับ จัด ำ การ ไม่ต่างแต่ละคนนี้ ตอนนี้จ้องเขม่งเลยครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเต้ยจะเช็ดมือก่อนคนนี้เงียบนะฮะเงียบนะครับเดี๋ยวไปดูเสือดำด้วยกัน มีคนดูปะ หมาดำ สวัสดีครับลูกทักทายหน่อยเร็วสวัสดีชื่ออะไรลูก เหมือนไง อุ้ยนะครับก็เป็นน่ารักนะครับมานั่งเป็นเพื่อนเราครับหยอกล้อกันเล่นนะฮะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยแต่ประมาณ875 ท่านนะฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีคุณแม่ยุพินนะครับผม แม่เข้ามา ได้ ดู กินข้าวริมน้ำริมไหมอ่ะก็ริมอยู่เนาะ เกือบริม น้ำตกเกื ครั อบบ ริมน้ำตกค่ะ ครับผม บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีครับเหมือนเย็นๆนะครับ แล้วก็เหมือนฝนจะตกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับเมื่อเช้าเราก็ไปทำภารกิจที่ธนาคารปกสครับเป็นแบบว่ากิจกรรมร้องเพลงนะครับ ผมพบอะไร ปะประชาชนผู้คนนะคะที่อยู่ที่หนองบัวแดงนะคะเมื่อเช้าก็ไปโปรโมทกันมาแล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ก็จะพบกับศิลปินหลายท่านนะคะนำทีมโดยพี่ตุ๊กกี้นะคะ แล้วก็พี่เท่งนะคะ มีพันธุ์ด้วย มีพี่พันธุ์ผู้แตกด้วยค่ะ ครับผมเดี๋ยวเต้ยระเบิดขวดฮะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ พันธุ์ผู้แต่งนะเต้ยระเบิดขวด สวัสดีพี่ก้อยค่ะมองจากระยะไกล ต้องบอกว่าน้ำดื่มเราอร่อยจริงๆนะครับ พกมาถึงชัยภูมินะครับ ดื่มเวิร์คพอยต์มองบ่เห็น เห็นไหม คน นายจันรีบอกสวัสดีค่ะพี่อ้อมบอกฝนที่เลยตกอ๋อฝนตกที่เลยฝนที่เลยฝนที่ชัยภูมิยังไม่ตก ชัยภูมิตกไปเมื่อวานนี้ค่ะ ได้ข่าวว่าตกแรงด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะตก ครับผม แรงด้วย ตกแบบท่วมกันเลยนะครับเพราะบอกว่ามีบางพื้นที่ท่วมนะครับที่ชัยภูมินะฮะ ให้ผมนะท่วมด้วยเหรอ จริง มันบนเขานะ มี ท่วมด้วยเหรอ แต่ก็มีลุ่มมันก็ไม่เขาทุกที่เนาะ ไม่ในเมืองไงพี่แอนไปไหนมาห้องน้ำหรอ เดินแบบหมดแรงมากนะพี่แอนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีป้าเอ๋ค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็เชิญเลยนะครับผม ใช่ค่ะน้ำตกตาโตนชัยภูมินะคะ ครับผม พี่หนุ่มพี่เขาไม่เคยมา ไม่ได้ยินไม่เคยมาเหมือนกัน สวัสดีพี่แหวนนะครับ ปักตะไคร้เลยจ้า ปักตะไคร้ เดี๋ยวให้พี่หมูปักให้ค่ะ คือพรุ่งนี้ไม่ได้เลยแล้วครับพรุ่งนี้มีใครบ้างคะ พอรับอิ่มแล้วนะครับผมตอนนี้หลายๆคนบอกควรจะอิ่มได้แล้ว
คุณทานมานานมากแล้ว อยากไปเที่ยวน้ำตก นานเลยครับ ไปมา เดี๋ยว ไหม เราจะพาไปดูน้ำตกกัน ว่าสภาพเป็นยังไงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ละไมนะคะ สวัสดีคุณภูวนัยนะคะ อืม กิน เอา กิน โอ้ขอโทษขอโทษ โอ้ยสกัดดาวลุง ยัง กินอาหารบ้าน ไปไหน เราค่ะ กินส้มตำค่ะ ไปก่อนเลยนุ่ม เราจะเล่นน้ำกันด้วยนะครับ จัดการ ตอนนี้ เดี๋ยวผมตามไป โอ้โหพี่นัดกวาดเรียบอ่ะ ดีนี่แหละ อืม เทศกิจ เทศกิจเขาจ้างผมมา ใช่เหรอ เพราะงานนี้อะ ใช่เหรอ ใช่บอกว่าไปช่วยดูเศษอาหารห ก็ น่ ยั อย งปล่อย สิ ให้เราอยู่กับกล้องสวัสดีทั้ง 90 กว่าคนนะคะที่เข้ามารับชม ร้อยขนาด สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่นงคานค่ะ พาไปชมน้ำตกหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำตกกันนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งกินข้าวอยู่ใกล้ๆน้ำตกเอง อากาศดีมาก เอาไปเลยค่ะ กลับกล้องเขาจะเวียนหัวไหมตอนเราเดินอ่ะ ไม่หรอก ไปพี่เต้ยเดินลงไปแล้วนะคะ ไปเลย น้ำตก เดี๋ยวผม อยู่ตรง จัดการ นั้น ให้ ตอนนี้จะพาเดินไปชมนะคะน้ำตก เมื่อวานนี้ฝนตกนะน้ำกำลังพอดีนะคะตอนนี้น้ำไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ไม่ได้ไหลแรงมาก จนน่ากลัวและอันตรายพี่เต้ยนำไปพี่เต้ยสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะพาชม ครับตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับผมน้ำตกตักโตนนะครับผมจังหวัดชัยภูมิครับต้องบอกว่าที่นี่นะครับเต้ยเคยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับประมาณไม่กี่ขวบนะครับจะจำได้ประมาณ 2-3 ขวบประมาณนี้นะแต่ว่ายังจำความได้เคยมาเล่นตรงนี้นะครับผมมีคือสิ่งที่จำได้คือตอนนั้นแบบเด็กมากครับตัวเล็กแล้วก็น้ำที่เนี่ยสังเกตว่าน้ำจะแรงเราจะเชี่ยวมากนะครับเกือบตกลงไปครับ เพราะว่ามันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับข้างล่าง คือน้ำแรงแล้วเราก็เหมือนไหลไปตามน้ำเกาะไม่อยู่คือตะไคร่ลื่นมากนะครับ แล้วก็ดีที่แบบมีญาตินะครับมาอุ้มไว้ทันนะครับไม่งั้นคงดำดิ่งไปแล้วนะครับป๊อกไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกใกล้ๆกันว่า ใช่ เป็นไงนะครับ นี่จะเป็นชั้นบนสุดของน้ำตกเลยนะคะ ครับผม ที่เราขึ้นมา สถานที่ธรรมชาตินะครับเราต้องระมัดระวังนิดนึงในการละเล่นไม่ผาดโผนนะครับไม่แบบเล่นอันตรายนะครับ ใช่ค่ะน้าแอ๋วพาพี่ๆเขามาเที่ยวน้ำตกค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เห็นว่าตรงนี้นะครับก็เขียนว่า ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ใช่ค่ะตรงที่น้ำแรง คือน้ำจะเชี่ยวเห็นไหมครับ น้ำแรง น้ำจะแรงมากอ่ะ พี่เต้ยจะกระโดดเดี๋ยวตลกไปแล้วเนี่ยน้ำตกสวยจังๆ เย็นดีครับเย็นดี ใช่ค่ะเราพาไปดูตรงที่ ใคร เป็น ที่ชอบเล่นน้ำตกครับก็ หน้าผาระหว่างชั้น เที่ยวได้ ตรงนู้นสวยที่เลย ตรงนู้นเหรอครับ ใช่เราไปอยู่ตรงสะพานนั้นเวียนหัวนิดนึงนะคะหนูเดินไปด้วยเนาะหัวอยู่ตรงนี้ลื่น ด้านล่างนี่แหละ อยู่ตรงสะพานนั้น โขดหิน น้ำตกอาดโตนค่ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ระหว่างชั้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดนะคะแล้วก็จะเป็นชั้นล่างลงไปนะคะเฮ้ยน่ากลัวไปยืนตรงนั้นน่ากลัวใครอยากมาเที่ยวนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะน้ำตกอาดโตนนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ก็เดือนประมาณเดือนกรกฎาหน้าฝนนะคะ ก็จะมีทุ่งดอกกระเจียวนะคะนี่โปรโมทไปในตัวเลยนี่นะคะ ที่อ่างจังหวัด ใช่สวัสดีพี่แจ็คนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะใช่ค่ะช่วงนี้น้ำยังไม่เยอะนะคะ ก็ถ้าน้ำเยอะกว่านี้ก็ถ้าเล่นก็จะอันตรายหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังพอดีเลยค่ะ อากาศก็ร้อนมาเล่นน้ำตกก็จะทำให้เย็นขึ้นนะคะ
ำตกเป็นกำลังใจค่ะ ดังสู้สู้ดังว่าสู้สู้วันนี้เรามาเซอร์เวย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะศิลปินครบทุกท่านเลยนะคะ ก็จะตามกันมานะคะ คืนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับออกเดินทางกันจาก Workpoint Entertainment ครับแล้วก็จะมาถึงพรุ่งนี้เช้าประมาณ 5-6 โมงนะครับเพราะว่าเราก็เริ่มซ้อมกิจกรรมของเราเนี่ยประมาณ 7 โมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็หลังจากถึงเวลา 11 โมงนะครับ11 โมงก็จะมีการรับสมัครออดิชั่นนะครับผมไม่ต้องคำ8ครับไม่ต้องคำเด็กซีซั่น5นะครับผมไม่อะไรอีกนะไม่หมดหนี้ เขย่าเพลงไม่หมดหนี้ ครั ค่ะ บผมนะฮะก็ใครที่สนใจอยากจะมาสมัครก็มาพรุ่งนี้ได้เลยนะครับผมรับสมัครบูธของเราก็มาถึงบ้านท่านแล้วนะครับใกล้ๆจังหวัดชัยภูมิใครที่อยู่แบบอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับผมก็สามารถมาตามหาความฝันของท่านได้นะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็พอรับสมัครเสร็จนะครับเราก็จะมีกิจกรรมครับไมค์ม่วนซื่นครั้งที่2นะครับผมที่นี่เลยที่จังหวัดชัยภูมินะครับที่อะไรนะลานนะ ร้านหลัง ไป ไปรษณีย์หนองบัวแดงค่ะ ครับผมนั่นแหละใครที่สนใจ วันนี้เรามาโปรโมทก่อนค่ะ มีหนูกับพี่เต้ยมาโปรโมท ซึ่งหนูอยู่ที่จังหวัดนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วพี่เต้ยก็ตามมานะคะ ไปโปรโมทเมื่อเช้านี้นะคะ ที่ทกสหนองบัวแดงค่ะ ใช่ครับไปเร็วจังนะครับก็มากันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเที่ยงคืนก็มีตามมาอีกนะครับเยอะแยะเลย ใช่ค่ะ แล้วก็ใครที่กำลังเดินทางมานะคะ ก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัยนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็อย่าลืมมากันเยอะๆ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็มาเลยนะคะ อย่าลังเล นะยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันครับรอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะครับผม ค่ะ ตอนนี้หนูกับพี่เต้ยอยู่ที่น้ำตกตัดโตนค่ะอยู่ที่ชัยภูมิแล้วค่ะ เมื่อเช้าเราก็ร้องเพลงไปแล้วคนละ2 เพลงนะครับ ใช่ โปรโมท ค่ะเป็นน้ำจิ้ม ให้กับพี่ๆน้องๆบริเวณนั้นนะครับบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นก็ สวัสดีค่ะ มาฟังกันมาชมกันเยอะเลยนะครับ เสียงน้ำตกดังไปหรือเปล่า ได้ครับต้องหน้ารับเสียงดีนะ ใช่ ตอนนี้พี่ๆเราก็เริ่มลงน้ำแล้วนะฮะ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะน้ำตกตัดโตนค่ะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อากาศดีดี บรรยากาศดีมากเมื่อกี้เข้ามาจากในเมืองนะคะ ก็ค่อนข้างร้อนนะพอมาถึงที่นี่ก็อากาศดีนะคะอากาศดีขึ้นเดี๋ยวพี่เต้ยมันลื่นนะรองเท้าอะไรเงี้ย นี่ครับ คว้าไม่ทันนะบอกเลย เจอกันข้างล่าง ก็พาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศนะคะ ก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตจริงวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็มาให้กำลังใจศิลปินเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นงคารนะคะ อ๋อลงเล่นน้ำเลยนี่พี่เต้ยว่าจะลงเล่นอยู่นะคะ เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวไปนะเดี๋ยวสักพักนึงก็เดี๋ยวว่าจะลงเล่นอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยว6 โมงอุทยานปิดแล้วค่ะ ชั่วโมงเดียวเอง ใช่อีกชั่วโมงหนึ่งอุทยานก็จะปิดแล้วนะคะ ถ้าใครจะมาก็อุทยานที่นี่เปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะคะ ถึง6 โมงเย็นนะคะเราจะกลับไปจุดที่เรานั่งพักสดชื่นเลยใช่ค่ะวันนี้นะพามาชมบรรยากาศธรรมชาติเลย ไม้ได้แปลกมากเลย ทำไมอ่ะ เขาดึงไม่ออกเป็นใบไม้ ไม่ได้ออกมาอุ้ยตกใจนะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะพี่ก้อยขึ้นถูกทางไหมเนี่ยใช่ค่ะน้ำกำลังเย็นสบายค่ะเมื่อกี้ทดลองเอาขาไปจุ่มไปแล้ว น้ำเย็นสบายมากไปแล้วพี่เต้ยพร้อมมากวันนี้ส่งตัวแทนนะคะ เป็นพี่เต้ยกับพี่แอนนะจะลงไปเล่นน้ำหนูไม่เล่นนะคะ
ศาสตร์สวยมากใช่ไหมสวัสดีนะคะด้วยนะคะ ตกเก็บ เข้ามา มันตกใส่มาก เชียร์ เจออะไรปะ ไม่ได้พี่หมูลงไปแล้วเหรอแล้วก็มาไหมคะพรุ่งนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเกง ใส่สั้นๆจอเดียว เฮ้ย นี่นะคะวันนี้ก็มากับทีมงานแล้วมีพี่หมูแล้วก็พี่แอนลื่นไหม60 กว่าคนไอ้ดีมลงไปแล้วโอเคนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะเดี๋ยววันนี้จะลงเล่นน้ำก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำนะคะ ยังไงก็ใครอุ้ยพี่หมูระวังนะคะ ใครที่อยู่ใกล้จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะแสดงที่หลังไปรษณีย์หนองบัวแดงนะคะ เวลาตั้งแต่เวลา 16:00 น. 4 โมงเย็นนะคะ ยังไงมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย